เลยติดกสิณเลยอ่ะทำกสิณอยู่4 ปีคุณแม่ปั๊บหน้าจิตปุ๊บเป็นดวงสีน้ำเงินนะนี่ก็ชอบสีนี้เสร็จแล้วปุ๊บเป็นปมขยายโอ้ยสนุกเลยทำอยู่2 ปีแล้วรักษาคนหายด้วยถูกพระเทศเลยตอนนี้ยุดเลยเลิกไม่ใช่ทางไปนิพพานบางนี้เลยกสิณน่ะเลยเชื่อว่าเราจะไปนิพพานเราไม่เอาแล้ว พระที่ไหนเทศพระที่ไหนเทศเลยถ้าจะจริงเนาะ พี่ คงจะไปเจอพระ พี่หนึ่ง อะไร ถามพระไหนเทศ โลกุตระอะไรนะพิษณุโลกอะสมัยนั้นอะจึงได้เป็นกสิณมีครูบาอาจารย์อยู่ อ๋อ แล้วมา พระที่ไหนบอกให้หยุดครับบอกให้หยุดทำกฐินครับ พระอะไร พระชื่ออะไรครับ พระที่ ที่บอกว่ากฐินไม่ใช่ทางไปพระนิพพานนะครับ อ๋อหายไปแล้ว อ๋อ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออะไรเราก็ไม่รู้นะตายไปแล้วบอกท่านบอกไม่ใช่ทางมันแต่ว่ามันก็คือหมายความว่ามันกรรมฐานอะไรก็ตามนะมันก็ต้องผ่านเข้าสู่วิปัสสนาเขาจะใครว่าให้ทำต่อไม่ใช่ไม่ใช่นั้น ไป ให้ทำต่อไป ให้ทำต่อไม่ใช่อยู่แค่นั้น อ่า อยู่แค่นั้นมันก็ไม่ กสิณคืออะไรครับ เข้าใจยัง ก็เป็นการ การพูดของท่านเป็นแบบนี้แต่เรา ไป ออกก็คือการทำนะครับ กสิณมันเป็นคนทุกข์นะ มันติดไปยึดติดกสิณก็เลยไม่พัฒนา เดี๋ยวอวดตัวจนกูรักษาคนหายอีก อ่า ใหญ่เลย ครับ นะ แต่ไม่ก้าวหน้าไป ท่านพุทธทาสโอ้โหสาธุแน่จริงๆตอนท่านป่วยในหลวงรับไปใช่ไหมไปหมดเลยท่านเขาเอาตัวท่านกลับไปที่สุราษฎร์กลับไปชัยยานะทีนี้ก็ท่านก็เหมารถตู้ไปเลยไปคนด้วยกันไปถึงเขาไม่ให้พักไม่ให้เข้าเพราะโอ้โหทำไงดีก็เดินไปอยากจะพักที่ไหนเว้ยตอนนี้พักไม่ได้แล้วเราไม่รู้จักเนี่ยไปเดินไปนู่นไปสักประมาณสัก3 กิโลได้พระวิ่งมาตามเลยท่านพูดเลยบอกว่าท่านพูดอยู่นะท่านจะได้ยินยังไงท่านพอไปถึงท่านพูดเลยบอกพระท่านบอกว่าหลวงพ่อท่านพุทธทาสท่านไปตามเข้ามาเสียเงินเสียทองคือฉันพูดเองฉันพูดอยู่แล้วท่านได้ยินยังไงว่าต้อง3 กิโลพวกฉันพูดอะไรท่านพูดตามบอกให้พระนั้นมาพูดตามหมดเลยให้ไปเดี๋ยวนี้ให้ไปพบท่านเดี๋ยวนี้เพราะฉันเสียใจเนี่ยทำไมพระที่นั่นเขาบอกไม่ให้พูดนะว่าท่านป่วยไม่ให้พูดให้คุยพอไปถึงก็ไหว้พระจะบอกอย่าไปพูดกับท่านนะมากนะไม่ให้พูดพอไปถึงก็มีนายแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชด้วยตามบารมีในบารมีนี่ แต่แล้วท่านก็คุยแต่ธรรมะหมดเลยดีแล้วคุยธรรมะทหารมาดูพระดูฉันบอกฉันไม่ได้พูดนะนี่แต่ท่านพูดนะท่านพูดธรรมะเขาไม่ให้พูดเขากลัวท่านจะเป็นอะไรไม่จริงหรอกผู้ที่มีธรรมะแล้วจิตพูดอะไรไม่เหนื่อยหรอกมีรู้แล้วพูดอะไรคุณแม่สอนมาหมดแล้วอ่ะ แค่นี้ไม่เหนื่อยแล้วก็แม่พระนี่ยังขอโทษนะไม่ได้ประมาทท่านนะพระสงฆ์องค์นี้ยังปฏิบัติไม่ถึง มาห้ามเราเลยไม่ให้พูดกับท่านเราไม่ได้พูดเลยมีแต่ท่านให้ธรรมะใหญ่เลยโอ้โหธรรมะหลายใหญ่เลย30 นาที โอ้ไล่ๆแล้วไหวออกแล้วก็มีบุญนะท่านโพก็เป็นรองก็ให้เป็นเจ้าอาวาสแทนนะอยู่อีกที่หนึ่งได้ให้ไปที่นั่นแล้วได้ไปอาบน้ำร้อนด้วย แล้วบอกบุญเนี่ยพวกนั้นดีใจใหญ่บอกว่าพวกนี้ได้แม้แต่ในแพทย์ยังตามบารมีก็ตอนหลังจะมาคุณแม่ตอนเนี้ยถึงสิ้นไปท่านก็ให้อภินิหารนะท่านสั่งให้สร้างเหรียญไปให้นี่ไม่ได้เอามาสร้างเหรียญเนี่ยเอาให้ไปให้ทหารปักใต้แล้วก็ไปครั้งแรกนะไม่มีเงินหรอกหลวงปู่กฤษดาคุณแม่ไปบอกหลวงปู่กฤษดาให้ลูกศิษย์เอาเงินมาให้ที่บ้านเลยไม่ใช่แบงค์ที่วัดนะไม่วัดไม่ปล่อยเอามาให้ที่บ้านไม่มีใครรู้มาให้ทั้งหมด20,000ได้เป็นค่ารถ
ถ้ารถไปปากใต้ไม่มีใครไปว่ะตอนนั้นมันยิงกันเนาะ อ่าก ลัวแต่แฟนอีกคนนึงไปไอ้พวกนี้ยอมไปก็เอาแพงหน่อยเนาะไปเอาแพงกับแพงค่ารถวันหนึ่งก็2,000ตอนนั้นนะยังไม่ถึงเงินเนี่ย2,000แล้วก็ค่าน้ำมันต่างหากเอาไปตอนนี้ก็ไม่ลืมคือบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะให้ลูกไปต้องให้เงินค่ารถมานะลืมขอค่ากินจะทำไงไม่ค่ากินข้าวไอ้มันก็ไม่พอไปกัน10 คนที่ใครด้วยนะไอ้ถูกหวย30,000หวยอะไรสิงคโปร์ไม่รู้คนเดียวเขาอยู่ข้างใต้อะเขาซื้อหวยและอีกคนหนึ่งในร้านน่ะถูกลอตเตอรี่50,000โอ้โหได้ค่ากินได้ค่าพักนะคุณแม่เห็นแล้วบ่นนี่แหละอภินิหารที่ตายไปแล้วท่านแบบนี่เรื่องจริงเลยนะเนี่ยแล้วก็เอาพักของคุณแม่มีลายเท้าแล้วก็นั่นน่ะไปนั่นแล้วข้างหลังให้ทำอีกเป็นสี่เหลี่ยมเราบอกแล้วทำไงดีคุณแม่ทำนะให้เขียนว่าคุณแม่เป็นเรือนลูกศิษย์ทำเพื่อตอบแทนบุญคุณแม่เป็นเรือนให้เขียนอย่างนี้ด้วยก็สร้างขึ้นอีกไม่มีเงินจะทำไงประเดี๋ยวมาอีกแล้วเอามาให้50,000ครับฉันไม่ได้จับเงินนะเพราะฉันทำพระไม่เป็นอ่ะก็ต้องลูกศิษย์คนนี้เขาทำพระมาก็เลยบอกช่วยหน่อยก็เอาเงินให้เขาให้หมดเลยให้ได้หนูยักหมดเลย100,000คุณแม่ให้นะเดี๋ยวฉันให้เขาหมดแล้วใครให้มาให้หมดเลยก็ทำเสร็จเลยเรียบร้อยก็เอาไปไม่มีเงินอีกตายแล้ว3 เดือนแล้วเพราะคุณแม่ยังไม่ได้ไปปักใต้เลยคนเขาไปได้อะไรมาไม่รู้คุณแม่ให้เขาไม่เคยมาสวดมนต์อ่ะคุณแม่ให้ในหน้าเขามีคนบอกให้มาหาฉันเอามาให้50,000เป็นค่ารถแล้วค่าทำบุญด้วยนะหมดเลยทำบุญทอดกฐินเนี่ยทอดกฐิน10,000แล้วก็พอไปปักใต้กับค่ารถก็ไปแล้วค่าน้ำมันเลย20,000 แล้วนอกจากนั้นก็ตามวัดต่างๆต้องให้เขาหมดเลยไม่ได้ไว้เลยไม่มีเลยนะเพราะไปกันหลายคนออกที่ไปไม่ต้องเสียเงินนะใครไปกับฉันไม่ต้องเสียเงินแล้วมีอยู่อีกครั้งไปเนี่ยอันนี้เป็นสาธุพญานาคอยู่ไปแจกเสร็จแล้วนะแจกปัตตานีไปกันเลยหมดเลยเข้าไปในดงทหารเลยในนั่นน่ะเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้เขาก็ต้อนรับดีมีรูปเริ่มถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวแล้วก็พอออกมานึกยังไงวะไปภูเก็ตเถอะไปภูเก็ตเลยเขาไปภูเก็ตนะลูกศิษย์อีกคนบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระใหญ่บนภูเก็ตแล้วพรุ่งนี้ให้ไปไหว้หลวงตาจรที่เกาะแก้วพิสดารรู้จักไหมไม่รู้จักไม่เคยไปเพิ่งไปมีแต่ผู้หญิง3 คนนะแล้วก็คนรถแล้วก็คุณนี่ที่พาไปเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็แค่5 คนเท่านั้นนะพอไปถึงปั๊บพอลุกขึ้นไปก็บอกว่าเรือไปไหมโอ้โหผมหากินไม่ได้หลายเดือนแล้วเพราะปีนั้นอะไรฝนอายุเยอะเนาะเขาห้ามออกเรือแล้วก็ญี่ปุ่นไปตายด้วยที่หนังสือพิมพ์ลงอ่ะเขาไม่ให้ผมไม่ได้หากินเลยไม่งั้นเอาเท่าไหร่เอากี่พันไม่รู้ก็บอกเว้ยแพงไปแล้ว1,000 เดียวไปแล้วกันเอาไปไปนะฉันรู้เลยมันมีจิตรู้กันมาเลย2 คนที่ชอบพูดมากเพื่อนฉันเนี่ยห้ามพูดมากเลยไปเฉพาะผู้หญิงคนอื่นไม่ให้ไปเลยแม่ให้ไป3 คนนะคุณยุพินกับคุณจำเรียนห้ามพูดอะไรทั้งสิ้นให้นิ่งเงียบนะเพราะตอนนั้นคลื่นลมแรงฝนก็ตกโอ้ยเขาถ้าไม่ใช่ไม่ห้ามเขาต้องพูดแต่บอกให้พูดโทรไปเลยนะพยานมากมารู้ทีหลังโอ้โหโยนใหญ่เลยเสร็จแล้วพอไปแป๊บเดียวถึงวัดแล้วไม่ถึงเลยเว้ยก็ไม่รู้นะพอถึงปุ๊บขึ้นไปฝนตกใหญ่เลยเป็นเม็ดใหญ่ๆเอาแล้วเราจะกลับกรุงเทพไม่ได้แน่แล้วทำไงดีนะเนี่ยนึกในใจนะแป๊บเดียว5 นาทีฝนหยุดแล้วหลวงตาจรมาบอกรู้ไหมพญานาคนั่งอยู่ตามเราเนี่ยหลวงตาจรเนี่ยอายุ105 ปีแล้วที่ไปอ่ะภูเก็ตน่ะเข้าไปท่านบอกนี่หลวงพญานาคชอบคนทำบุญค
คนใส่หมาไปด้วย